เนี่ยจะถือเป็นครั้งแรกนะคะที่มีเหตุการณ์กราดยิงขนาดใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะถูกปล่อยผ่านไปโดยไม่เกิดการเรียนรู้นะคะและสิ่งที่น่าคิดก็คือว่าเรื่องนี้พอจะมีสัญญาณเตือนเพื่อนำไปสู่การป้องกันได้หรือไม่ค่ะย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียของผู้ก่อเหตุจะเป็นลักษณะนานๆจะโพสต์สักครั้งหนึ่งนะคะอย่างในปลายปี 2562 ถึงต้นปี 2563 โพสต์คลิปซ้อมทักษะการใช้อาวุธประเภทต่างๆแต่ก็เริ่มมามีสัญญาณชัดเจน 16 มกราคมเริ่มโพสต์ถ้อยคำพร้อมภาพกระสุนปืนระบายความคับแค้นใจรวมไปถึงความยากจนแล้วก็โพสต์ถี่มากขึ้นและเริ่มแสดงความต้องการที่แปลกไปเช่นต้องการอาวุธหนักที่ยิงกราดได้และแชร์สารคดีเหตุกราดยิงครั้งใหญ่ในประเทศนอร์เวย์ในปี 2011 ตามหาอาวุธร้ายแรงและแสดงทัศนคติที่เกี่ยวกับการเลือกจบชีวิตที่ไปเกี่ยวข้องกับการปะทะเริ่มปรากฏความตึงเครียดท้าทายจนกระทั่งตอนดึกก็ยังคงโพสต์ภาพอาวุธปืนพร้อมแคปชั่นที่แสดงถึงความตึงเครียดนะคะถึงแม้ว่าในทางการแพทย์จะไม่สามารถเจาะจงบุคลิกที่ชัดเจนของคนแบบไหนที่จะลุกขึ้นมากลายเป็นผู้ก่อเหตุกราดยิงได้เพราะมีหลายองค์ประกอบที่ต้องศึกษาเช่นความคับแค้นใจความผิดปกติในวิธีคิดทำให้การป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องยากค่ะแต่ถ้าหากพบว่าคนใกล้ตัวเริ่มปรากฏสัญญาณความไม่ปกติเกิดขึ้นก็ควรจะช่วยให้เขาได้รับความช่วยเหลือตั้งแต่เนิ่นๆค่ะการดูแลเรื่องอาวุธปืนที่ดีเพราะว่าสังคมที่มีปัญหาการดูแลอาวุธปืนหรือว่าให้ขอบเขตของการใช้อาวุธปืนมากอย่างเช่นอเมริกาหรือไทยเนี่ยนะครับก็โอกาสของการเกิดเรื่องผลนี้ก็จะมากขึ้นเราพยายามจะจัดการกับความเครียดไม่ว่าความเครียดนั้นมันจะลงยังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นผลเสียทั้งสิ้นเพราะถ้าเราจัดการความเครียดได้แต่เนิ่นๆนะฮะด้วยการที่สนับสนุนให้คนใกล้ชิดของเราที่มีความเครียดเหล่านี้ได้ไปรับความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับอย่างที่เราเรียกว่าสมพยาบาลทางใจใช่ไหมฮะคือสอดส่องมองหาคนที่มีความเครียดใส่ใจรับฟังแล้วก็ส่งต่อเชื่อมโยงเขาได้รับการรักษาเนี่ยอันนี้จะเป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ถูกกดดันจะใช้อ้างเป็นเหตุผลของการก่อเหตุความรุนแรงทำร้ายผู้อื่นได้นะคะแต่การสังเกตพฤติกรรมคนรอบข้างก็อาจจะทำให้เห็นสัญญาณเตือนหรือการยับยั้งเหตุการณ์ความรุนแรงได้ค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้มีข้อแนะนำไปสู่คนที่อยู่รอบข้างของคนที่เผชิญเหตุนะคะโดยเฉพาะเด็กๆที่กรมสุขภาพจิตเป็นห่วงอย่างมากเด็กอาจจะไม่สามารถแสดงอาการความกดดันในใจได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่ค่ะแต่ก็พอจะมีวิธีการสังเกตเช่นถ้าเด็กๆนอนฝันร้ายหรือต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่มากผิดปกติแบบนี้ก็มีคำแนะนำให้รีบไปพบจิตแพทย์นะคะเป็นคำแนะนำที่นำมาฝากโดยในขณะเดียวกันค่ะก็พบว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เข้าเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดบาดแผลต่อจิตใจได้นะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีอาการเบาที่สุดคืออาการช็อกหวาดกลัวมีปัญหาในการปรับตัวนอนไม่หลับในช่วง1 เดือนแต่ถ้าผ่านพ้นช่วง1 เดือนไปแล้วยังคงมีปัญหาจนนำไปสู่การปรับตัวเข้ากับสังคมแบบนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แนะนำให้ไปพูดคุยกับมืออาชีพที่ทำงานด้านจิตวิทยาค่ะครับอยากให้คุณผู้ชมติดตามตอบโจทย์กันต่อคืนนี้ 20:30 นะครับผมคุยกับนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาและนักวิชาการที่เขาศึกษาการก่อการร้ายทั้งสองท่านเนี่ยสรุปตรงกันว่ามันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากจะต้องไปศึกษามูลเหตุจูงใจของผู้ก่อเหตุให้ได้ว่ามันมีปัญหาอย่างไรมันมีความคับแค้นคับข้องใจอย่างไรนี่จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกนะครับ